เข้ามากระจากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกันอยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนานอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดละเดียวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันพร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอแต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตาเมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลจากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองคุมตาลงแล้วหันหลังกลับบอกใจว่าไม่เป็นไร